สวัสดีครับนี่คือรายการออกัสเรื่องเล่าเขย่าวขวัญขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการของเราถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามอย่าลืมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่สิ่งที่สำคัญถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้เราขอนำเสนอเป็น EP ที่ 6 นะครับ โดยที่มีชื่อตอนว่าคนเล่นของ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับที่ชื่อเอกมีศักดิ์เป็นเขาเรียกว่าอะไรลูกพี่ลูกน้องกับผมคือผมเคยช่วยเหลือให้มาทำงานที่เดียวกับผมคือเป็นคนส่งเอกสารก็คือทำได้พักเดียวก็มีเหตุอันต้องกลับบ้านอันนี้เป็นธุระส่วนตัวของเขานะครับเราก็ไม่ได้ถามผ่านไปประมาณสักปีกว่าเอกก็ได้ติดต่อกลับมาว่าอยากจะกลับมาทำงานที่กรุงเทพคือขอมาพักด้วยซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วก็พอผ่านไปสักพักหนึ่งเอกก็หาที่อยู่ใกล้ที่ทำงานใหม่ของเขาได้นะครับจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ตรงนี้ผ่านไปสักประมาณ2วันเห็นจะได้นะครับช่วงสักประมาณตีสี่กว่าเอกมันก็มาตะโกนอยู่หน้าบ้านกดกิ่งเสียงดังนั่นเลยผมว่าตกใจตื่นขึ้นมานึกว่ามีใครตายหรือว่ามีไฟไหม้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เอกมันน่าเสียสภาพหน้าซีดหวาดกลัวสุดๆผมก็ต้องให้มันสงบจิตสงบใจอยู่สักพักนะครับพักใหญ่ๆเลยกว่าจะได้เรื่องที่มาที่ไปของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับในคืนแรกที่เอกเข้าไปอยู่ในห้องทุกอย่างดูเรียบร้อยปกติดีซึ่งวันนั้นผมก็ไปช่วยขนของก็รู้สึกได้ว่าที่ห้องมันดูปกตินะครับที่ห้องไม่มีอะไรคือเอกเขาทำงานต้องกลับมาที่ห้องเนี่ยดึกๆนะถึงห้องประมาณสักเกือบตีหนึ่งกับทุกคืนนะกลับมาดึกมากอะไรประมาณเนี้ยพออาบน้ำเสร็จแทบจะหลับในวินาทีนั้นเลยแต่อย่างว่าคนเรามันรู้สึกได้ว่ามันเหมือนกับมันไม่ได้อยู่คนเดียวอะเหมือนกับว่ามันมีคนหรือเปล่าก็ไม่แน่มันบอกว่ามันมีมากกว่าหนึ่งนะที่อยู่ในห้องด้วยเพราะมันบอกว่าเวลาที่อยู่ในห้องตอนกลางวันอ่ะมันอึดอัดยังไงไม่รู้มันบอกไม่ถูกแต่ในคืนนั้นอ่ะมันมีอะไรที่มันมากกว่านั้นอ่ะเพราะในขณะที่เอกกำลังจะหลับประตูด้านขวาของตู้เสื้อผ้าค่อยๆแบบมันค่อยๆแง้มออกแล้วก็เปิดออกมามันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะตอนที่ประตูตู้มันค่อยๆแง้มออกมานะเอกมันก็ค่อยๆแบบลืมตาขึ้นมาดูก็เห็นประตูมันค่อยๆเปิดช้าๆขึ้นมามันก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าอะไรอยู่ในตู้หรือว่ามีอะไรอยู่หรือเปล่ามันก็เลยลุกขึ้นมาดูภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันบอกว่ามันเห็นชัดเจนมากเป็นผู้หญิงท้องแก่นั่งกับพื้นตามร่างกายเปลือกคราบเลือดแห้งกังไปทั้งตัวโดยใช้เท้าข้างซ้ายถีบประตูให้มันเปิดออกอย่างช้าๆผมดูจากท่าทางที่มันเล่าแล้วเนี่ยผมว่ามันตกใจกลัวจริงๆทำอะไรไม่ถูกก็เลยมาหาผมพอวันรุ่งขึ้นผมกับเจ้าเอกกลับไปที่ห้องนั้นไปคุยกับเจ้าของถามเขาเรื่องห้องเขาก็บอกว่าตึกนั้นไม่เคยมีเรื่องแบบนี้คนเช่าคนอื่นๆก็ไม่เคยเห็นลองไปถามดูได้เลยในใจผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับก็เลยขึ้นไปดูที่ห้องก้าวแรกที่เข้าไปในห้องหลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนผมก็ยังคงไม่มีสัมผัสอะไรในห้องนี้เลยผมไม่รู้สึกอะไรเลยพูดตรงมันเหมือนกับตอนแรกที่ผมมาก็คือผมไม่รู้สึกอะไรเลยดูโดยรวมแล้วไม่มีอะไรที่ผิดปกติผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาล่ะงั้นวันนี้ผมจะอยู่ที่นี่แบบ24ชั่วโมงก็แล้วกันดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่แล้วก็ไม่มีจากวันนั้นทุกอย่างมันก็ดูสงบดีไม่มีอะไรมารบกวนเอกอีกเลยจนผ่านไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเห็นจะได้นะครับวันนั้นเอกไม่ได้ไปทำงานนอนเล่นอยู่ที่ห้องน่าจะเป็นวันหยุดเนี่ยประมาณช่วงสัก6 โมงเย็นประมาณนั้นนะครับตอนแรกได้ยินเสียงเด็กทารกร้องขึ้นมาแวบหนึ่งผ่านเข้าไปสักพักหนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงเด็กเหมือนเด็กหลายๆคนเล่นกันเสียงหัวเราะดังลั่นอยู่พักหนึ่งแล้วหายไปแต่ที่รู้สึกชัดเจนที่สุดเอกมันก็ยังคงรู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องเหมือนกับว่ามันมีคนเดินไปเดินมาอยู่เต็มห้องไปหมดได้ยินเสียงแว่วๆเหมือนมีโซ่ลากอยู่กับพื้นห้องเป็นระยะในตอนนั้นเอกโทรหาผมเลยผมก็เลยต้องรีบมาพอแค่ผมยืนอยู่หน้าห้องเท่านั้นแหละครับสิ่งที่ผมสัมผัสได้มันเป็นไอเย็นบางอย่างปะทะเข้ามาอย่างต่อเนื่องภาพที่พุ่งเข้ามาในหัวเร็วและค่อนข้างมาแบบสม่ำเสมอคือคุณเข้าใจไหมครับว่ามันยิงเป็นภาพนิ่งหยุดแล้วไปหยุดแล้วไปหยุดแล้วไปเข้ามาแบบไม่ได้แบบอัดกลูมาแบบเป็นร้อยภาพแรกนะครับเป็นภาพของผู้หญิงท้องแก่
ซึ่งใบหน้าเหมือนซากศพแห้งๆดวงตาสีขาวขุ่นพุ่งหน้าเข้ามาหาผมตรงๆเลยภาพที่สองเป็นภาพของผู้หญิงไทยห่มสบายสีแดงนุ่งโจงยาวเลยครับผมยาวไม่เห็นใบหน้าผิวสีดำเข้มและแห้งกร้านภาพที่ตามมานะครับจะเป็นภาพของผู้ชายผอมสูงมีบาดแผลอยู่เต็มตัวบาดแผลที่ลึกและเป็นแผลที่เน่าจนเห็นถึงอะไรถึงซี่โครงมีโซ่ตรวนผูกทั้งข้อมือและข้อเท้าและสุดท้ายมันเป็นภาพเด็กหลายคนนะครับอายุประมาณ 5-10 ขวบมีอยู่ประมาณ5 คนนะสภาพมอมแมมดูผอมโซมากเลยภาพที่เห็นมันทำให้ผมถ้าไม่กล้าที่จะเปิดประตูเข้าไปเลยแต่พอผมนึกถึงน้องมันก็คงเห็นผมเป็นทางออกทางสุดท้ายในชีวิตของมันแน่ๆผมเข้าไปนั่งอยู่ในห้องนั้นครู่ใหญ่ก่อนที่จะได้กลิ่นเหมือนดอกไม้แต่ผมว่ามันไม่ใช่นะมันน่าจะเป็นกลิ่นประเภทเครื่องหอมประเภทกำยานมากกว่ากลิ่นของมันเบาบางและลอยมาเป็นทิศทางผม2 คนก็เดินตามหากลิ่นเหมือนหมาเลยครับดมหากลิ่นซึ่งกลิ่นนั้นมันมาจากตู้เสื้อผ้าใบนั้นเรา2 คนก็เลยรื้อตู้พูดง่ายๆเปิดตู้เอาของออกก็ไม่เห็นมีอะไรได้แต่กลิ่นอ่อนๆยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้นผม2 คนก็เลยคิดว่าพักก่อนดีไหมยิ่งอยู่นานก็ยิ่งหลอนไปหาข้าวกินกันก่อนดีกว่าผม2 คนก็เลยลงมากินข้าวร้านตามสั่งให้ตึกง่ายๆนั่งกินกันไปก็คิดว่าจะทำยังไงดีคือถ้าย้ายออกจากห้องโดนยึดเงินประกันเพราะว่าอยู่ไม่ครบสัญญาผีก็กลัวแล้วผมก็เหลือบนั่งไปนั่งมามองไปมาผมก็เหลือบไปเห็นนางกวักที่วางอยู่บนหลังตู้ของร้านอาหารตามสั่งนั่นเมื่อกายอิ่มปัญญาก็เลยเกิดครับเรา2 คนก็รีบรวบรวมความกล้าทั้งหมดแล้วก็กลับไปที่ห้องซึ่งทุกอย่างยังคงอยู่สภาพเดิมนะครับกลิ่นกำยานก็ยังฟุ้งอยู่อย่างนั้นแล้วผมก็เลยเอาเก้าอี้ไปวางที่ข้างตู้แล้วก็ขึ้นไปยืนดูซิว่าหลังตู้มันมีอะไรสิ่งที่ผมเห็นก็คือบนนั้นมันมีคราบน้ำตาเทียนผมรู้จักคราบน้ำตาเทียนปะที่เวลาจุดเทียนแล้วมันย้อยลงมาใหญ่น้อยเต็มไปหมดเลยที่ผมสังเกตเห็นอีกอย่างนึงก็คือเหมือนกับว่าอีกปลายด้านหนึ่งที่มันชิดมุมอยู่ของตู้มันหนีบอะไรบางอย่างมันเหมือนเป็นก้อนดินเหนียวดินก้อนดินแห้งๆอยู่ตรงนั้นผมก็เลยลงมามองหน้าน้องแล้วบอกว่าลากตู้ผม2 คนตัดสินใจลากตู้ออกมาดูซิว่าข้างหลังของตู้จริงๆมันมีอะไรให้เห็นกันจะๆไปเลยพอลากตู้ออกมาผม2 คนขนลุกสู้แบบพังงะเลยสิ่งที่อยู่หลังตู้เสื้อผ้าผมบอกเลยว่ามันน่ากลัวมากเพราะด้านหลังมันเต็มไปด้วยยังไงดีล่ะเขาเรียกว่าเป็นยันอักขระเป็นภาษาเขมรเต็มพื้นที่แผ่นหลังตู้เสื้อผ้าใบนั้นแต่อันที่มองเห็นชัดที่สุดนะครับมันจะเป็นรูปยักษ์2 ตัวใหญ่มากขนาดเท่าตู้เลยคือวาดชนฝาที่เท้านี่อยู่กับพื้นตู้เลยผมไม่รู้นะครับว่าใครทำไว้แต่ลายเส้นชัดเจนคมมากเลยใช้เมจิกสีแดงเขียนใช้มือเขียนแต่ลายเส้นชัดเจนหนักแน่นต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำมันมีคราบน้ำมันหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะมันเป็นสีเหลืองแต่คล้ำๆหน่อยแล้วรอยน้ำตาเทียนเปิดเต็มไปหมดเลยคือจริงๆนะครับในความคิดของผม2 คนคือถ้าเป็นสภาพนี้แล้วคงต้องปล่อยให้เขายึดเงินประกันดีกว่าเพราะว่ามันไม่ไหวอยู่ในสภาพนั้นผมว่ามันไม่ไหวแต่ในระหว่างที่เรากำลังคุยกันเรื่องนี้ตัดสินใจว่าจะยังไงเอาดีไม่เอาดีแต่ผมลืมบอกไปนะครับว่าตอนที่ผมกลับกันมารอบ2บอกตรงๆเลยว่าเรา2 คนไม่ได้ปิดประตูห้องคือเผื่อมีจังหวะอะไรพิเศษเราจะได้พุ่งออกจากห้องได้ทันเอากันง่ายๆเลยก็มีป้าคนหนึ่งยืนอยู่หน้าห้องผมบอกก่อนเลยนะครับว่าป้าคนนี้เป็นคน
เพราะผมเดินเข้าไปหาป้าแกใกล้ๆแกบอกว่าปัญหานี้แก้ง่ายนิดเดียวหลังจากนั้นป้าแกก็บอกวิธีผมแล้วก็เดินจากไปช่วงจังหวะที่ป้าแกเดินผ่านห้องไปพอพ้นห้องไปปุ๊บนะครับมันมีลมจากไหนมาไม่รู้พัดเข้ามาในห้องอย่างแรงผมบอกเลยว่าแรงมากวูบเลยรู้สึกได้ตัวผมเองขนาดอยู่ไกลจากหน้าต่างซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายจุดที่ยืนนิดนึงนะครับคือเอกยืนอยู่ใกล้ตู้ส่วนผมขยับมาอยู่หน้าประตูห้องลมพัดผ่านหน้าต่างเข้ามาซึ่งมันต้องผ่านตู้อยู่แล้วผ่านปุ๊บเข้ามาขนาดผมอยู่หน้าห้องผมยังรู้สึกถึงไอร้อนที่มันเข้ามาสัมผัสตัวผมได้อย่างชัดเจนจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเอกก็ล้มลงแล้วชักดิ้นชักงอเหมือนคนเป็นลมชักชักหงิกปากเบี้ยวแบบพอชักเสร็จปุ๊บก็อ้วกอ้วกออกมาเป็นเมือกแบบเป็นเมือกสีเขียวเหม็นเน่าเต็มห้องกระจายเต็มพื้นเลยไปโรงพยาบาลสิครับผมรีบพามันไปโรงพยาบาลเลยเข้าห้อง ICU เลยครับฉุกเฉินด่วนเลยอยู่ห้อง ICU ได้ประมาณ2 วันหมอก็ยังฟันธงสาเหตุที่ชัดเจนไม่ได้แค่รู้สึกเหมือนกับว่าสมองได้รับเชื้อติดเชื้ออะไรมารุนแรงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอยู่ในห้องที่ปลอดเชื้อสภาพของน้องตอนนั้นนะครับเปลี่ยนไปคนละคนเลยผอมแห้งแบบผอมแห้งติดกระดูกแต่ท้องนะครับผมท้องนี่ป่องเหมือนคนท้องเลยขณะที่ผมกำลังยืนมองน้องอยู่จากด้านนอกภาพที่หัวก็เข้ามาหาผมอีกครั้งหนึ่งเป็นภาพเดียวเลยครับมันเป็นภาพที่ชัดเจนมากเอกนอนอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาลนั่นแหละครับผมโดยมีซากศพที่มีเพียงเศษเนื้อเน่าๆตามตัวขึ้นค่อมทับร่างกายอยู่มีผู้หญิงท้องดึงขาของมันมีผู้หญิงชุดไทยและเด็กๆดึงที่แขนส่วนชายร่างสูงดึงที่หัวของซากศพอยู่ในขณะนั้นผมตกใจออกจากความคิดทันทีคิดได้ว่าควรจะทำยังไงถึงจะช่วยน้องได้ผมออกจากโรงพยาบาลไปซื้อของแล้วเตรียมเลยว่าพรุ่งนี้ผมต้องช่วยน้องให้ได้วันรุ่งขึ้นผมตรงไปที่ห้องนั้นนะครับพร้อมกับของครบมือคือแอลกอฮอล์4 ลิตรพร้อมกระบอกฉีดผ้าขนหนูผืนใหญ่และสิ่งที่สำคัญนะครับน้ำมนต์ถังใหญ่จากหลวงพ่อวัดแถวบ้านนี่แหละครับผมไปขอท่านมาถึงผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับเอาแอลกอฮอล์ใส่กระบอกฉีดผมฉีดพ่นไปที่ผนังฉีดให้ทั่วเลยฉีดให้ทั่วเลยให้ชุ่มเลยแล้วรอสักพักหนึ่งให้น้ำยาทำงานผมลองเอาผ้าขนหนูปาดดูจังหวะที่ผมปาดอยู่มันเหมือนอึดอัดมันเหมือนแบบผมเกือบจะหายใจไม่ออกแล้วมันร้อนทั้งที่ในห้องผมเปิดหน้าต่างออกไปหมดประตูก็เปิดแต่ผมรู้สึกว่าผมร้อนเหมือนผ้าขนหนูมันอุ่นยังไงไม่รู้แบบแต่ไอร้อนมันระเหยเข้ามาถึงจมูกผมเลยเช็ดผมเช็ดออกลบออกมันลบออกจนเกือบจะหมดแล้วมันลบออกแบบยังเป็นรอยลางๆอยู่ผมก็ทำใหม่ฉีดแอลกอฮอล์อีกรอบหนึ่งเช็ดถูขัดออกมาแม้แต่รอยจางๆผมก็ยังรู้สึกถึงความร้อนที่มันสะท้อนออกมาในทุกวินาทีที่ผมลบรอยสักนั้นอยู่จากนั้นผมก็เอาน้ำมนต์ที่หลวงพ่อให้มาเนี่ยสาดเลยไม่ต้องใช้กระบอกฉีดแล้วผมสาดเลยสาดให้ทั่วถึงผมไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่ผมทำนั้นมันผิดหรือมันถูกแต่พอผมทำเสร็จนั่งพักเหนื่อยได้สักพักหนึ่งความเย็นความโล่งมันก็กลับเข้ามาในห้องนั้นแปลกๆนะสักพักหนึ่งผมนั่งอยู่สักพักหนึ่งไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วเพราะผมกำลังเก็บของอยู่เจ้าของห้องก็ขึ้นมาเจ้าของห้องเขาแทบไม่เชื่อในเรื่องที่ผมได้เล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับน้องในห้องนี้คือเจ้าของห้องเขาก็เลยบอกให้ฟังว่าจริงๆห้องนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นแค่หมอดูนะครับมาเช่าอยู่แต่ป้าแกก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครที่ผ่านมาแกเช่ามานานมากนะแกก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยแต่พอมาตอนหลังเนี่ยแกป่วยแกไม่ค่อยสบายลูกก็เลยแบบว่าให้แม่เนี่ยเลิกทำย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดพอแกย้ายออกไปได้สักอาทิตย์กว่า
เอกก็มาเช่าต่อเลย ซึ่งแกก็ไม่รู้นะครับว่าคือไม่รู้เลยว่าห้องเนี่ยได้ทำอะไรเอาไว้บ้างแต่รู้เพียงแต่ว่าห้องนี้พอป้าแกไปปุ๊บห้องทุกอย่างเก็บกวาดสะอาดเรียบร้อยดีพอผมทำตรงนั้นเสร็จเหนื่อยผมบอกเลยว่าผมรู้สึกเหนื่อยมากผมก็เลยกลับบ้านอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกมาอีกครั้งหนึ่งออกมาดูน้องว่าน้องเป็นยังไงบ้างพอผมไปถึงห้องที่ปลอดเชื้อนะครับที่ฆ่าเชื้อไว้ที่น้องพักอยู่เจ้าเอกอะนอนพักอยู่หลังจากออกจาก ICU เอกไม่อยู่แล้วคุณหมอบอกว่าอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนหายใจคล่องโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องปั๊มท้องอ่ะที่เคยป่องอ่ะยุบลงการยุบลงเนี่ยมันไม่ได้ยุบลงแบบเป็นธรรมชาติแต่ยุบลงโดยการที่ว่าผู้ภาษาง่ายคือว่าลาดออกมาน่ะลาดออกมาแบบพรวดเดียวแบบออกมาแบบต้องล้างห้องนั้นใหม่เลยอ่ะคือถ่ายพุ่งแบบเป็นน้ำเลยอ่ะออกมาแบบแล้วท้องก็ยุบคือคุณหมอคิดว่าถ้าอาการเป็นสภาพอย่างนี้เนี่ยน่าจะดีขึ้นผ่านไปได้สัก2 อาทิตย์เอกก็ดูแบบมีน้ำมีนวลแล้วก็แบบกลับเข้ามามีชีวิตปกติขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ยังไงแล้วหมอก็ยังหาสาเหตุการที่เขาป่วยไม่ได้ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 6 นะครับเรื่องคนเล่นของอย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับแต่สิ่งสำคัญสุดท้ายถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียวสวัสดีครับ